ครับยางแก้คันนะครับตัวนี้สีเขียวเหมือนเดิมนะครับช่อนไซส์ป๊อกๆนะครับตีเข้าช่องนะครับที่มีสว่านนะครับปลาก็จะซุกอยู่ใต้สว่านนะครับพอลากผ่านปลาก็ออกมากัดนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกับหยดยางแก้คันนะครับยางเหนียวนะครับกัดกี่ทีก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับสุดยอดครับ